สวัสดีครับสวัสดีค่ะต้อนรับฮะกลับเข้ามาสู่ดาราไลฟ์ครับวันนี้เราอยู่กับ The Running เงินงานความรักเย้สวัสดีครับคุณไอซ์คุณอุ้มสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเจอคุณอุ้มแล้วไม่เจอคุณไอซ์คนเดียวเลยเจอเพื่อนๆครบเลยใช่คือมองหน้ากันไม่ติดวันนี้เลยแค่มาคนเดียวหรือเปล่าไม่คือเพื่อนรังเกียจเพื่อนๆไม่เอาแล้วอ่ะคือกลัวไม่ค่อยมีเพื่อนไงใช่หมายถึงชีวิตจริงอ่ะเอ้ยในเรื่องมาถึงในเรื่องสิยังไงคุณไอซ์วันนี้คุณแบบมาเจอมาพร้อมกับคุณอุ้มด้วยวันนี้แหมผมจะปล่อยให้เขามาคนเดียวได้ไงล่ะก็ปล่อยให้มาคนเดียวบ่อยอยู่ไอ้คิวฮอตเขาแบบว่างานแน่นเป็นพระเอกงานแน่นนี่อ๋อไม่มันมาเป็นช่วงเวลานี้พอดีเป็นช่วงพอไม่มีก็เหงาเห็นไหมล่ะก็คือบอกคุณไอซ์เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าต้องเตรียมตัวช่วงกลางคืนเพราะเขาต้องรอดูบอลโลกคุณไอซ์อ่ะเขาต้องเตรียมตัวดูบอลโลกแล้วละครเงินงานความรักได้ดูไหมนี่เมื่อคืนนี้ตี 3ยังไม่ได้นอนเลยนะคะอ้าวรู้คุณก็ดูนี่ผมก็ตาโหลเหมือนกันก็ต้องดูด้วยกันนั่นแหละครับผมนะอ้าวการถามถึงละครหน่อยดีกว่าคุณไอซ์เป็นยังไงบ้างเราได้แนะนำถึงตัวละครเราก่อนเพราะหลายคนเนี่ยนะเขาบอกว่าเซนนี่เป็นอะไรที่โอ้โหเป็นบุคคลที่ถ้ามีหัวหน้าแบบนี้จะอยู่ให้ไกลที่สุดเลยเพราะเป็นคนพูดตรงมากครับเพราะคือพอละครออนอ่ะผมแฮปปี้มากๆนะที่แบบคาแรคเตอร์มันค่อนข้างชัดมากอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าถามว่าคนที่ร่วมงานด้วยจะรู้สึกอึดอัดไหมอึดอัดแหละเพราะว่าเป็นคนที่สื่อสารไม่ค่อยดีเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงเกินไปบางครั้งถ้าเป็นเจ้านายที่ดีเราต้องรู้จักอบอุ้มในเรื่องของการสื่อสารบ้างอะไรเงี้ยอาจจะใช้วิธีการพูดที่มันแบบว่านอบน้อมด้วยอะไรคือการพูดตรงบางคนก็เข้าใจว่าก็ถ้าผิดก็พูดตรงๆมาเลยก็ดีเหมือนกันหรือฟีดแบ็กตรงๆก็ดีแต่สำหรับเราเนี่ยมันดีผสมกับคำด่าด้วยบางอันนะมันทำให้ฟังแล้วรู้สึกแบบบางทีก็พัฒนายากเหมือนกันเพราะหมดกำลังใจใช่ไหมหมดกำลังใจซึ่งเอาดีจังหวะที่เราต้องคอยแบบเป็นรักคาแรคเตอร์เนี้ยเรารับมือกับคาแรคเตอร์นี้ยังไงคุณไอซ์หรือเรามีความเป็นอย่างนี้อยู่บ้างแล้วหรือเราไม่มีอะไรที่เป็นนิสัยแบบนี้เลยจริงๆแล้วอุ้มยิ้มเลยอ่ะพอพูดอย่างนี้ปุ๊บคุณอุ้มยิ้มมันคือยังไงอ่ะคุณอุ้มระหว่างนี้อยากขยายความอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะคือเราเห็นในช่วงที่เขาพยายามแบบพัฒนาคาแรคเตอร์เนอะหมายถึงว่าแบบพยายามที่จะสร้างแบ็กกราวด์ใดๆมันเลยเห็นว่าคือคาแรคเตอร์นี้ต่างจากตัวไอซ์มากพอสมควรเลยคือไอซ์เป็นคนพูดช้าคาแรคเตอร์พูดเร็วแล้วไอซ์เป็นคนแบบใช้ฟีลลิ่งเยอะประมาณหนึ่งเนื่องจากเขาเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยด้วยอาชีพอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวพิเศษอ่ะเขาใช้ลอจิกจัดๆอะไรเงี้ยต่างเยอะเขาทำการบ้านแบบเยอะมากซึ่งจริงๆเรานี่แบบถือว่าช้ำใจมากนะคุณอุ้มนะเพราะว่าเพื่อนเราจากสัปดาห์ที่แล้วมาครบเลยวันนี้เขาจริงๆมีรายชื่อมานะก็บอกวันนี้คุณไอซ์มาขอไม่มาค่ะเพราะในเรื่องนี้คุณโอ้โหไปให้เขาด่าจนแบบเพื่อนไม่ปรึกษาแล้วก็ได้วะแล้วเราก็ทนไม่ไหวเหมือนกันลาออกเลยทีนี้ใช่ค่ะยังไงเกือบไม่มาวันนี้แล้วเหมือนกันเฮ้ยแทนเพื่อนขนาดนั้นเลยเหรอใจเย็นอันนี้แค่ในละครนะบอกก่อนนะแค่ละครเราอินในละครนะทุกคนนะเราเล่นถ่ายคือคนเดียวใช่แต่คือในตัวคาแรคเตอร์เขาเขาเป็นคนเอาทุกดอกเอาทุกเม็ดติดเล่นละก็ตัวเซนเขาเป็นคนที่พูดตรงมากๆคือเนื่องจากพอเขาเป็นคนใช้ลอจิกอ่ะเขาคิดว่าเหมือนคุยกับคอมพิวเตอร์อ่ะสั่งอะไรได้แบบนั้นแต่อันนี้คือพอมันเป็นคนจริงๆแล้วอ่ะบางทีคนมันไม่ได้รับคำสั่งตรงๆเหมือนคอมพิวเตอร์เขาเลยไม่ได้เป็นคนที่สื่อสารกับคนเยอะอ่ะเขาเป็นคนสื่อสารกับคอมกับเป็นการทำเขียนโปรแกรมมากกว่ามันก็เลยทำให้เกิดแบบเหมือนพอเราแบบว่ากด enter ไปอ่ะแล้วเราได้ข้อมูลเลยไงแต่บางครั้งเวลาเราสื่อสารกับคนอ่ะแล้วบางคนแบบตอบช้าหรือถามซ้ำอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ตัวเซนอึดอัดแล้วก็หงุดหงิดอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนเราก็เป็นแบบเฟอร์จ็อบเบอร์กันทั้งหมดเพิ่งเรียนจบใหม่พอมาเจอกับคนที่เก่งมากๆแล้วก็แบบใส่เขายัดข้อมูลทั้งหมดเขาก็แบบอ๋องไงก็เกิดมาแบบว่าตกใจไม่เคยเจอแบบคอมเมนต์ขนาดนี้มาก่อนแล้วก็ห่วงเพื่อนบวกกับเราก็เจอมาเหมือนกันคือไม่ใช่แค่เพื่อนเจอเราเองก็เจอแบบคำพูดแรงๆก็เลยลาออกเลยค่ะทนไม่ไหวจริงๆใช่เพราะว่าเราก็ทำเขาเรียกว่าเก็บรวบรวมข้อมูลตามที่เซนบอกก็แหละ500 กว่าหน้าเขายังไม่พอใจเลยเขายังบอกว่าไม่ดีใช่เขาคือเนื่องจากเขาไม่เคยทำงานมาก่อนนี่เป็นงานแรกแรกของเขาแล้วก็กดดันเข้าเหมือนกัน
แค่สั่งมาแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าวิธีทำงานจริง ๆ มันต้องทำแบบไหน หรือเราบางครั้งเราก็ไม่ได้แบบว่าสอนงานเขาก่อนด้วย ใช่ อะไรเงี้ยหรือว่าบอกให้มันละเอียดกว่านี้อะไรเงี้ยครับเหมือนเขาก็ทำเท่าที่เขารู้ ใช่ ว่าโอเค เราได้แบบนี้มาก็ทำตามที่เจ้านายบอกอะไร นี่ เงี้ย แล้วนี่คุณก็คิดได้นี่ ไอคิดได้ ไอคิดได้แต่เซนตอนนั้นคิดไม่ได้ คิดไม่ได้ เอาจริงๆอ่ะเซนอ่ะมีความรู้สึกนะครับแต่เพียงแค่แบบว่าเขาแสดงความรู้สึกไม่เก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของแม่ของเซนอ่ะก็จะคอย เข้ามาปรับ ค่อยมาปรับเปลี่ยนแล้วก็คอยเตือนสติว่าจริง ๆ แล้วเราควรที่จะมีการสื่อสารที่มันดีมากกว่านี้ หรือว่าหัดเข้าใจคนอื่นมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าโอเคไอสิ่งเนี่ยเราพูดแรงเกินไปแล้วก็มันทำลายน้ำใจเขาเกินไปก็เลยวิ่งจากบ้านเลยไปหน้าบ้านเขาเพื่อไปตะโกนเรียกด่าเขาหน้าบ้านเลย ไป คนนี้ สั่งงานต่อคุณทำได้เขาไม่ใช่ ไม่ใช่นะไปด่าก็ได้ไม่ใช่ ก็ นะ แบบว่าไปง้อเขาแหละอย่างน้อยเซนมันก็มีความรู้สึกว่าผิดจริงถ้าผิดจริงเราก็ต้องยอมรับผิด โอ้โหเห็นไหมล่ะคือต้องให้ก็คือเหมือนได้ปรับทัศนคติจากที่คุณแม่ก็คือบอกกับเราสื่อสารกับเราแล้วรู้สึกว่าบางทีเราก็อาจจะทำเกินไปก็เลยรู้สึกว่าจะไปง้อมกัน ซึ่งตัดภาพกลับมาทางฝั่งคุณอุ้มก็เหมือนกันกลับไปปรึกษาพ่อแม่เหมือนกัน ใช่ค่ะ เพราะว่าเราตัดสินใจว่าเราจะลาออกพอกลับไปลาออกไปคุยกันที่บ้านบอกกับเราว่ายังไงตอนนั้นอะคือที่บ้านเขาคือเนื่องจากว่าครอบครัวของเฟืองอ่ะเขาจะเป็นแบบการเลี้ยงลูกแบบให้ความรัก positive อ่ะใช่แล้วก็เหมือนอธิบายในอีกมุมหนึ่งที่แบบบางทีเฟืองแบบยังคิดไม่ได้ตกตะกอนไม่ได้นะตอนนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เขารู้ว่าอ๋อจริง ๆ แล้วไอ้งานที่เราทำไปอ่ะมันก็แค่รวบรวมข้อมูลเพื่อแล้วก็โยนใส่เขาเหมือนเดิมซึ่งจริงๆเขาทำเองก็ได้เขาไม่ต้องให้เราทำก็ได้เราก็เลยทำให้เรารู้ว่าอ๋อเรายังไม่ได้ทำงานแบบที่ถูกต้องไม่ได้ทำงานแบบที่ดีมากพอทำให้เขารู้ว่าเขาเองก็มีส่วนที่ยังทำไม่ได้เหมือนกันก็เลยจะไปขอโอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งแต่บังเอิญเขามาถึงหน้าบ้านโอกาสไม่ต้องไปไกลหน้าบ้านมาถึงแล้วใช่ไหมโชคดีมากนะที่แบบว่าครอบครัวเขาอ่ะเป็นครอบครัวที่ซัพพอร์ตแล้วก็พร้อมที่จะแบบว่าถ้าผิดก็คือผิดอะไรเงี้ยคือบอกตรงๆอ๋อก็ดีนะมันทำให้เห็นถึงมุมมองของครอบครัวด้วยเหมือนกันว่าแต่ละบ้านก็ถูกเลี้ยงดูไม่เหมือนกันใช่ไหมซึ่งบางทีบางบ้านถูกเลี้ยงด้วยความกดดันบางบ้านก็ถูกพุชให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากเป็นตัวเองอยากทำให้เต็มที่เลยเราพร้อมจะซัพพอร์ตอยากเป็นอะไรทำให้เต็มที่มันก็จะการเลี้ยงดูไม่เหมือนกันใช่ซึ่งเราดีใจถึงขั้นว่าขอบคุณเขากระโดดกอดเขาเลยเหรอฮะกระโดดกอดเลยค่ะยังไงอ่ะมันอะไรมันขนาดนั้นนะคือเราไม่ไปคุยกันที่ทำงานล่ะใช่อยากกอดมานานแล้วอะไรป้าจิกชาวคือตัวเฟืองอ่ะเขาเป็นเด็กแสดงความรู้สึกมากๆเขาเป็นคนแบบจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองแบบคิดยังไงแสดงออกแบบนั้นแล้วก็แบบพูดเลยทำเลยมันทำให้เหมือนแบบพอเขาดีใจมากๆว่าเขาได้โอกาสนี้โดยที่แบบไม่คิดว่าคนอย่างพี่เซนอ่ะจะแบบเอาโอกาสมาให้เขาถึงบ้านใช่มันดูเป็นไปไม่ได้อ่ะใช่เราทะเลาะกันแบบเหมือนแบบเขาเองก็พูดแรงกับพี่เซนไปเหมือนกันเลยทำให้เขาแบบดีใจมากๆจนแบบเผลอกระโดดกอดไปเลยแล้วมันก็แบบช็อกด้วยที่แบบพี่เซนน่ะกล้าพูดคำว่าขอโทษใช่คือตัวเซนก็แบบคิดไม่ถึงเหมือนกันนะว่าเซนกล้าที่จะแบบว่าขอโทษคนอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นจุดแรกที่แบบว่าเซนกล้าที่จะแบบว่าแสดงความรู้สึกออกมาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่ามีผู้หญิงเข้ามากอดเรามันก็แบบช็อกอยู่เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงมากอดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอะไรเป็นมิติที่เราไม่เคยได้เห็นจากตัวเซนอีกเหมือนกันใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเซนก็พอเราได้เห็นถึงการกลับมาทำงานละ EP ถัดมาEP นี้ก่อนนะอีกนิดนึงมันมีอีกหนึ่งประเด็นที่ปอนเพิ่งจะมารู้ว่าเพื่อนเราเฮ้ยครอบครัวเขาจะล้มละลายพ่อเพิ่งบอกเขาแล้วก็เกิดซีนยิ่งใหญ่มากเลยแล้วก็นี้ก็คือเขาก็เริ่มมาบอกเพื่อนๆแล้วว่าฉันจะล้มละลายนะมันเป็นยังไงอะณโมเมนต์นั้นหรือเหตุการณ์นั้นน่ะก็คือเราอ่ะด้วยความที่เราเห็นเพื่อนเราอ่ะไม่เคยลำบากมาก่อนตัวปอเนี่ยคือทางบ้านซัพพอร์ตเรื่องเงินสุดๆแล้วเราก็รู้ว่าเขาตั้งใจที่จะทำธุรกิจที่บ้านแบบ 100% มันก็เลยทำให้แบบตัวเฟืองอ่ะก็อยากช่วยเพื่อนทุกๆคนไม่ว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับเฟืองเองอ่ะเขาพร้อมซัพพอร์ตปอนอยู่แล้วว่าจะทำอะไรเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยคุณต้องรอติดตามนะว่าหลังจากที่เขาแบบรับเรื่องแล้วว่าเฮ้ยบ้านจะล้มละลายมันจะเกิดเรื่องราวอะไรต่อจากนั้นนะนี่คือฝั่งของปอนและเพื่อนๆอีกมากมายรวมถึง EP 6
ซึ่ง EP ถัดไปเนี่ยมันก็จะมีอีกหลายเหตุการณ์เหมือนกัน ค่ะ นี่เมื่อกี้มีการปรึกษากับพี่ทีมเขาบอกว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่คุณเซนเริ่มรู้สึกว่ามีการหึงหวง ลูกทีมเป็นการเรียกว่าออกอาการรู้สึกว่าเฮ้ยลูกทีมเราดูสนิทสนมกับเพื่อนของเขามากเกินไปนั่นก็คือคุณหยวนนั่นเอง เมื่อกี้หน้าไอคือฮะ ไอหันมาคือแบบมีเครื่องหมายคำถามว่าเหรอ เหมือนคุณเซนเหมือนคุณไอ้ถามว่าก่อนถามมาปรึกษาผมด้วยอะไรกัน อ๋อโอเคนึกออกแล้วคือเหมือนตัวหยวนกับตัวเฟืองเนี่ย ครับ จะสนิทกันมากแล้วก็แบบว่าจะมีอะไรก็จะปรึกษากันตลอด แต่พอเป็นสายตาคนนอกมองเข้ามา จะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแอบกิ๊กกักกันหรือเปล่าชอบกันหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เป็นคนตรงอยู่แล้วก็ถามตรงๆเลย โอ้ คืออยากใส่ใจ อยากใส่ใจหัวหน้างาน อยากรู้จริงๆอยากรู้ ชอบว่าอยากใส่ใจก็คืออยากรู้แหละว่าแบบลูกทีมเราแบบเฮ้ยเขายังไงจะได้แบบฟีดเขาถูก ใช้ความแบบพูดตรงๆเป็นข้ออ้าง จะได้แบบว่าไปต่อดีไหม ถ้าเซนเขามีแบบคำพูดว่าอยากใส่ใจอะไรอย่างนี้นะเขาชีวิตเขาคงจะแบบสบายกว่านี้ไม่ต้องมาตรงขนาดนี้นะนึกออกไหม แล้วก็มีเห็นว่ามีด่าฟังด้วยใช่ไหม ใช่ เรื่องของมาแย่งที่ อ๋อใช่ คือ อะไรนี่เหตุการณ์นี้มันยังไง คือแย่งที่ไม่ผิดหรอกแต่การที่แบบคุณมาย้ายของเขาออกจากโต๊ะอ่ะซึ่งมันมีของวางอยู่แล้วว่าเอาของที่เรารักมากๆอ่ะเอาไปไว้ไหนก็ไม่รู้อ่ะไว้ตรงข้างล่างปะนั่นแหละ เอากระเป๋ามาวางทับเอากระเป๋าวางทับใช่ไหม เดี๋ยวไปดูกันสัปดาห์ เฮ้ยอันนี้ยังเล่าได้ไม่หมดนะอันนี้ยังเล่าไม่หมดนะเพราะนี่ EP 6นะเนี่ย มันมีในตัวอย่างมันมีในตัวอย่าง ใช่มันเลยทำให้เป็น อย่าสปอย นั่นแหละ เอาว่ามันจะเกิดคอนฟ lict ในเรื่องแหละที่แบบว่าตัวฟังที่อยากเจอพี่เซนมาตลอดเนี่ยวันนี้ได้เจอแล้วนะคะ มาดูกันว่าเขาเจอกันแล้วจะเป็นยังไงจะเจอแล้วจะแบบเจอด้วยอารมณ์ไหนรอติดตามนะเพราะจริงๆมันก็จะมีอีกพอน้องอุ้มเนี่ยได้กลับมาทำงานกับคุณไอซ์แล้วคราวนี้เขาก็มีการออกไปสำรวจตลาดด้วยนะสำหรับ EP 6มันก็จะเจอโมเมนต์ต่างๆ ที่แบบมันจะเป็นประมาณไหนเพราะว่าคราวเนี้ยมันเหมือนกับเราปรับความเข้าใจกันแล้วเป็นพาร์ทเนอร์ที่แบบต้องไปลุยทำธุรกิจนี้ให้รอดไปด้วยกันมันจะมีโมเมนต์ที่เราต้องไปสำรวจตลาดเยอะมากเลยใช่มันเป็นพาร์ทที่แบบสปอยล์ป่ะเนี่ย จะปล่อยไหมเอาพูดกว้างๆนะกว้างๆนะมันทำให้เซนรู้สึกว่าคนนี้แหละเป็นพาร์ทเนอร์เป็นเลขาที่ดีมากๆเขาจะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นคือก่อนหน้านี้เขาก็ต่างคนต่างทำงานโดยที่ไม่เคยปรับจูนมาหากันมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วครั้งนี้พอหลังจากที่เขาเกิดแบบปัญหาคนนึงลาออกเสร็จปุ๊บมาให้โอกาสกันและกันทำให้ต่างคนต่างเหมือนแบบพยายามที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งในครั้งนี้แหละที่เขาจะแบบเผชิญกับแบบว่ารถติดแบบจราจรเพื่อใช้กับแม่ค้าที่จำได้ที่คุณหลับในฉากจริงๆปะไม่ใช่ ใช่ คือนั่งรถตุ๊กๆแบบยังไงแบบนั้นอ๋อเหรอคือนั่งรถตุ๊กยังหลับได้โอ้แล้วอุ้มก็หลับจริงโอ้โหตื่นนานขนาดไหนใช่ตื่นมาอย่างนี้เลยนะแบบจริงแล้วเหรอจริงคือนึกว่าจะเพลียแดดไงหรือเปล่าตุ๊กมันอาจจะมีความเพลียแดดใช่เพลียแดดไม่ใช่น้ำลายแต่เป็นเหงื่อไหลย้อยลงมามีติดของไอ้อยู่เนี่ยเฮ้ยโอ้โหมันก็หลับจริงจังกันนะหลับไปแวบหนึ่งเอาแวบหนึ่งเห็นไหมล่ะเข้าใจได้มันร้อนอากาศซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะผมเห็นว่าในตัวของบทบาทเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามีการถามเพื่อนๆทุกคนแล้วแบบคุณไปเวิร์กช็อปอะไรมายังไงบ้างคุณไอซ์ล่ะครับคุณได้ไปเวิร์กช็อปหรือเรียนรู้การทำธุรกิจหรือเรียนรู้คาแรคเตอร์ตัวเองยังไงไหมมีไหมมีก็คือตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วผมก็ถามพี่ฟิวร่วมกับเลยว่าควรที่จะไปในเวไหนดีอะไรเงี้ยแล้วก็ปรึกษาพี่ผู้จัดอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็ให้เลฟแล้วก็ให้หนังมาเลยว่าอยากจะให้คล้ายๆเหมือนมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กในเรื่องของเน็ตเวิร์กโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรเงี้ยครับแล้วพอผมไปดูเขาพูดเร็วมากจนมันเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์นะใช่แล้วผมอ่านซับไม่ทันเลยใช่จริงๆเขาพูดเร็วมากแล้วเขาก็แบบเหมือนตัวของเซนเลยครับผมก็เลยเอาอันเนี้ยเป็นอินสปิเรชันที่มาแบบเวิร์กออนกับ
ตัวบทนี้โอ้ซึ่งจริงๆมันก็จะมีความแบบคนที่รู้เรื่องราวพวกนี้เยอะมากๆจนพูดจนมันเป็นเหมือนธรรมชาติมันเลยทำให้การพูดออกมามันแบบเหมือนคอมพิวเตอร์นิดนึงแต่คนที่ฟังรอบข้างจะงงใช่แล้วไอ้เป็นคนที่เนิบๆชิวๆอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างยากมากๆอะไรเงี้ยครับโอ้โหก็ต้องไปเวิร์กช็อปกันประมาณนึงเลยล่ะใช่ไหมรวมถึงนะแฟนๆก็คือแบบเขาส่งคำถามมาเยอะมากบอกสงสารเฟืองมากนะที่แบบว่าโอ้โหต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้เจอกับเจ้านายแบบนี้อันนี้คือก่อนที่เขาจะกลับเข้ามาทำงานนะถ้าชีวิตจริงเนี่ยเราต้องเจอเจ้านายแบบนี้ต้องทำยังไงน้องอุ้มในฐานะอุ้มนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเฟืองนะนี่ว่าคือมันก็มีเมาส์เลยนัดเพื่อนบ่อยๆเอาไว้ระบายอารมณ์เอาว่าลงกันในที่ทำงานไม่ได้ไปลงกันที่อื่นเจอชีวิตเราต้องมีอะไรเอนเตอร์เทนบ้างเล่าให้เพื่อนฟังว่าตัวเจอเจ้านายแบบไหนไม่หรอกแต่ว่าจริงๆแล้วการที่ได้เจอคนแบบพี่เซนอะคือพี่เซนเขาเป็นคนเก่งมากๆซึ่งเราไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอคนเก่งขนาดนี้ในชีวิตจริงบ่อยๆหรอกถ้าแบบอยู่ได้แบบจ็อบแรกแล้วเจอคนเก่งเนี้ยรู้สึกว่าการที่เรียนรู้งานจากเขาอะมันคือโอกาสที่ดีมากๆถ้ารับมือไหวคือเราก็ต้องแบบหาทางแบบ survive ให้มันแบบอยู่รอดให้ได้ในการทำงานนี้แล้วก็เรียนรู้จากเขาให้เยอะที่สุดให้มากที่สุดเรื่องงานกับเรื่องอารมณ์บางทีมันก็แยกกันแต่หลายๆคนก็เอามารวมกันนะบางทีมันก็เรื่องงานเขาเก่งจริงยอมรับเลยแต่ถ้าเรื่องอารมณ์บางทีก็รับไม่ไหวจริงๆนะใช่ไหมกลับกันล่ะคุณไอซ์ถ้าคุณเจอเจ้านายแบบนี้คุณจะรับมือยังไงผมก็คงลาออกไม่แต่คือถ้าอย่างที่อุ้มบอกอะถ้าเราอยู่ด้วยแล้วเราผ่านในจุดนั้นไปได้มันจะทำให้ตัวเราเก่งขึ้นไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้เรากล้าที่จะบอกเขาตรงๆว่าเอ้ยพี่ผมว่าพี่เปลี่ยนวิธีพูดหน่อยไหมอะไรเงี้ยการเข้าหาคนหน่อยไหมก็เหมือนแบบบอกเขาไปเมื่อเราแบบเข้าขากันแล้วอ่ะเราก็สามารถที่จะคุยกันได้ให้เขาได้รู้ว่าข้อเสียของเขาคืออะไรถ้าคนรักกันจริงๆหรือว่าคนที่แบบมีใจให้กันในการแบบ work on กันต่อไปเนี่ยเราก็ต้องกล้าพูดข้อเสียของเขาด้วยนะบางทีมันต้องแชร์กันมันต้องประชุมกันมันถึงมีการประชุมด้วยไงนะเพื่อจะได้แบบปรับทัศนคติซึ่งกันและกันแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าแบบไม่กล้าพูดตรงไม่กล้าพูดอยู่แล้วไม่กล้าบอกเจ้านายใช่ไหมใช่ไม่กล้าเหรอเฮ้ยทำไมหลังกล้องเก่งเราต้องมายืนหน้ากล้องแล้วพูดนะนะแต่เข้าใจได้เพราะว่าในโลกแห่งความเป็นจริงบางทีเนี่ยในฐานะของคนที่มีการทำงานที่เรียกว่าด้อยกว่าหัวหน้าก็จะไม่กล้าพูดเลยตรงๆแหละเพราะว่ากลัวพูดแล้วมันมีส่งผลต่อการทำงานของตัวเองกลัวว่าหัวหน้าจะเพ่งเล็งหรือแบบกลัวโดนไล่ออกอะไรก็ว่าไปนะมันก็มีหลายเหตุการณ์ซึ่งค่อยๆติดตามมันไปนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันสอนถึงเรื่องของการทำงานไปด้วยได้เรื่องของความรู้เรื่องของการสำรวจตลาดและเรื่องของการลงทุนต่างๆคือมันได้ครบเครื่องจริงๆเรื่องนี้เรื่องของครอบครัวก็ต้องดูด้วยเช่นเดียวกันคนที่เป็นเจ้านายดูเรื่องนี้ก็อาจจะแบบว่ารีมายตัวเองได้ว่าแบบเฮ้ยเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าบางครั้งแบบคนเราไม่รู้ตัวพูดอะไรออกมาแล้วแบบไม่รู้ตัวออกมาอะไรเงี้ยก็ดีนะผมว่าเจ้านายหลายคนจะได้แบบโดนลูกน้องเมาส์แบบนี้เปล่านะเรามีนิสัยแบบนี้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็สะท้อนตัวตนของเขาเช่นเดียวกันเผื่อได้ปรับกันได้นะครับผมนิดนึงมันมีซีนสำคัญเลยซีนที่น้องอุ้มพูดกับคุณไอซ์นะฮะเป็นประโยคที่แบบคนไม่มีเพื่อนอย่างคุณไม่เข้าใจหรอกอะไรเงี้ยเจ็บนะอันนั้นมันเจ็บนะซึ่งในโลกความจริงถ้าโดนเจอคำนี้เจ็บจัดช็อกเลยอยากให้ทั้งสองคนของคุณไอซ์เนี่ยก็เป็นแบบคำที่คุณพูดตรงๆเวลาฟีดแบ็กลูกน้องตรงๆเอาสักสองคำได้ไหมสัก2 ประโยคได้ไหมอย่างเช่นแบบทำงานไม่ได้เรื่องเลยแค่นี้ก็ได้ทำงานไม่ได้เรื่องเลยส่วนคุณอุ้มบอกว่าคนไม่มีเพื่อนอย่างคุณไม่เข้าใจหรอกเอาไดอะล็อกนี้เลยที่อยู่ในละครนี้เลยแต่พูดหลายอารมณ์เพราะว่าตอนนี้อย่างที่เราบอกนะว่ามันกำลังเป็นมีมอยู่เลยว่าพูดสัก5 อารมณ์ได้ไหมได้ค่ะอย่างนี้พูดกันคนละ1 ประโยคอะคะหรือว่าพูดทั้ง2 ประโยคคุณไอซ์พูดประโยคของคุณไอซ์ส่วนคุณอุ้มพูดประโยคของตัวเองก็คือคำว่าอะไรนะอธิบายไปคนไม่มีเพื่อนแบบพี่คงไม่เข้าใจคำนี้ไอ้ก็เป็นฟีลแบบทำงานไม่ตรงบีฟเลยอย่างนี้โอเคได้ไหมแต่ว่าเป็นต่างแต่หลายอารมณ์นะทำงานไม่ต้องบีฟตอนเบามากเลยอ่ะเอาไงน้องอุ้มอยากให้พี่ไอพูดอะไรอย่างนี้แหละไม่ใช่พูดอะไรจิตใจเราเข้มแข็งมากนะเนี่ย
ทำได้แค่นี้ก็ลาออกไปเถอะ อุ้ยทำไมกระทบกระเทือนหลายคนวะ เอ้ยมันยังไงเนี่ยอ่ะ งั้นคำนี้นะคุณไอซ์อยากซ้อมพูดก่อนทีไหม ทำได้แค่นี้เหรอ กลับบ้านไป ประมาณนี้ได้พร้อม ถ้าอย่างนั้น มูดแรกก่อนเลย เป็นมูดตรงโจทย์เลย โกรธ โมโห คุณไอซ์ก่อน ใครเริ่มก่อนไอ้ก่อน อ๋อ ต้องพูดกับอุ้มใช่ไหม เปล่าพูดกับกล้องฮะ อ๋อ เฮ้ยเขาอยากพูดกับอุ้มเหรอ แปลกๆแล้วยังไง พูดแต่กล้องตามอารมณ์ ทำได้แค่นี้เหรอ ทำได้แค่นี้ก็ลาออกไป กูไม่ออก ไม่ใช่ เอาแล้วจะอะไรเนี่ย ผิดเรื่องอะไปเอาเรื่องไหนมาเนี่ยอันนี้ ผิดเรื่อง ลืมไปว่าเราไม่ต้องตอบโต้เขานะ เราแค่เอาบทของเรา ไม่ออกแล้วจะอะไรแดก อันนี้ก็เห็นด้วย สังคมหล่อหลอม เอาใหม่เซ็ต เสพโซเชียลเยอะไปหน่อยค่ะ พร้อมน้องอุ้ม ชอบ ไม่เข้าใจ 3 2 1ไป อธิบายไปคนไม่มีเพื่อนแบบพี่ก็ไม่เข้าใจหรอก ใช่ไง อ๋อ ไม่ต้อง ไม่ต้องตอบนะเข้าใจได้ต่อไปมีความสุข พูดประโยคเมื่อกี้แต่เป็นมูดแบบเรามีความสุขอะ ไม่เคยเล่นหรอเขาไม่เคยเล่นไม่เสพติ๊กต็อก ทำได้แค่นี้เหรอ ทำได้แค่นี้ก็กลับบ้านไปนะ ก็โอเค หัวเราะอยู่นะต่อไปน้องอุ้มฮะมีความสุข อธิบายไปคนไม่มีเพื่อนแบบพี่ก็ไม่เข้าใจหรอก เย้ ดูซอฟต์ลงเลย เนี่ยนะเห็นไหม พาเทลบ้าง ใช่ ถ้าเราไปฟีดแบ็กหัวหน้าแบบนี้ก็โอเคนะ หัวหน้า ก็ไล่ออกอยู่ดีแหละเชื่อผมอะ แล้วแหละอาจจะได้ออกข้อหาอื่น นะเอาต่อไปฮะร้องไห้เสียใจ ได้แค่นี้เหรอ ทำได้แค่นี้ก็กลับบ้านไป อันนี้อาจจะต้องพาหัวหน้าไปหาหมอ ร้องไห้เสียใจ เชิญฮะ อธิบายไปคุณไม่เป็นเพื่อนแบบพี่ก็ไม่เข้าใจหรอก เอาน่าสนใจนะถือว่ายังตรงโจทย์อยู่นะ ต่อไป ยังไม่หมดอีกเหรอ ยังนี่ยัง4 อันที่4เองแบบการ์ตูนดิสนีย์ โอ้ย เรียกว่าการ์ตูนดิสนีย์เป็นยังไงนะ เหมือนโรยที่กลีบกุหลาบไหมอย่างงี้ไหม มิวสิคอล มิวสิคอลมิวสิคอลมีการร้องเพลงนิด ใส่โทนใส่เสียงใส่อะไรเข้าไป ทำได้แค่นี้เองเหรอ โดเรมอน เฮ้ยคนนั้นเลย โหรู้เลยคุณโตมากับอะไร รู้เลย ๆถ้าตอนแรกนึกว่าเป็นมิกกี้เมาส์นะ มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ เสียงมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์นะ ทำได้แค่นี้เองเหรอ ทำไม่ได้ก็ลาออกไป เฮ้ยโอเคนะอะไรใหม่ๆนะอันเนี้ยเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์หน่อย เจ้าหญิงดิสนีย์สักนิดสิอ่ะ ทำเสียง หรือเอาสไตล์เราก็ได้สไตล์เราได้เลยโอเคมา เฮ้ยดูน่ารักทำยังไงอ่ะ อ้าว เฮ้ย มันจะอยู่แบบแกรกสักนิดหนึ่ง อธิบายไปคนไม่มีเพื่อนแบบพี่ก็ไม่เข้าใจหรอก ได้เอาลูกบอลไหมเอาเป็ดออกไปตอนเนี้ยเอาดีสุดท้ายแล้วมาสุดท้ายแล้วเรียกว่าเขาผู้ใหญ่อะไรอยากได้ทีมงานวัด เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสมันก็ทายกนี่ไงต้องทำงานร่วมกันไงคุณไอซ์เป็นเจ้าอาวาสส่วนคุณอุ้มเป็นนักทายก มันต้องแบบมูดนี้สุดท้ายแล้วพนมมือ ทำได้แค่นี้เหรอ ถ้าทำไม่ได้ ก็ลาออกไปนี่อาจารย์ยอดใบเอง ใจสงบนิ่งเลยมักทายก สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอะไรหรือว่า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็สำหรับงานบุญงานนี้นะครับ ใครอธิบายไปคนไม่มีเพื่อนแบบพวกคุณก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ สาธุ สาธุ โอเคเลิศมากมาถือว่าตรงธีมของเราทั้ง5โจทย์เลยนะทำได้ดีมากๆนะฮะมาต่อกันไปนะฮะที่การให้กำลังใจน้องๆสักนิดนึงดีกว่าก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของเกมเนาะเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยเขาโอ้โหเรียกว่าใน X เนี่ยนะเขาเหมือนว่าเราเห็นแล้วรีเลทกับชีวิตจริงมากเพราะว่าน้องหลายๆคนเนี่ยก็ยังเป็น first jobber
แล้วเขากำลังหางานกำลังแบบว่าได้เข้าไปทำงานแรกๆแล้วก็อาจจะมีการเจอเจ้านายที่หลายรูปแบบเนาะอยากให้ทั้งสองคนให้กำลังใจน้องๆ first jobber หน่อย ให้สู้ชีวิตไปด้วยกันกับละครเรื่องนี้รอบนี้น้องอุ้ม น้องอุ้มก่อนเลยเลยฮะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังหางานหรืออยู่ในช่วงฝึกงานหรือทำงานแบบเป็นครั้งแรก ก็บอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ให้มองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันสนุกที่สุดแล้ว เพราะว่ามันไม่มีแบบมันคือช่วงที่แบบพี่ๆเขาจะมาสอนงาน ช่วงที่แบบเราสามารถลองผิดลองถูกได้ ไม่ว่าจะเจอกับปัญหา อะไรก็ขอให้มันมองมันเป็นเรื่องสนุกแล้วก็แบบ enjoy กับการ explore งานที่แบบเราเลือกเองไปเรื่อยๆนะคะสำหรับแบบคนที่เพิ่งเริ่มต้นก็เป็นกำลังใจให้ในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือว่าสิ่งอะไรก็ตามก็ขอให้แบบจำวันแรกที่เราแบบว่ามีแพชชั่นกับมันมากๆแล้วก็แบบสนุกกับงานที่เราเลือกนะคะโอ้โหสุดยอดมาคุณไอซ์ครับครับสำหรับไอซ์ก็อยากจะให้ทุกคนอย่าลืมเป้าหมายของตัวเองครับแล้วก็อย่าลืมไฟในสิ่งที่เราตามหาของตัวเองมาตลอดนะครับผมอย่าเพิ่งท้อครับผมเชื่อว่าถ้าใครผ่านจุดนี้ไปได้รับรองเก่งแน่นอนแล้วเราจะแข็งแกร่งขึ้นครับเห็นไหมล่ะอะไรดีๆแบบนี้น้องๆเอาไปเป็นแพชชั่นในการทำงานของตัวเองได้แล้วก็มีคนถามมาอีกฮะลองซูมแคบน้องอุ้มนิดนึงฮะนี่ฮะมีคนถามว่าโอ้โหหนูไม่เจอกันอาทิตย์เดียวไหล่หนูกว้างขึ้นนะแล้วเนี่ยมีคนถามมานะทำไมหนูไม่เล่นกล้ามหรือเล่นอะไรมาเล่นหัวไหล่หรือเปล่าทำไมแบบเพื่องาน Girls Cup เลยค่ะนี่ไงเพื่องาน Girls แข็ง Cup แก เล ร่ ย งมากไปยกเวทมาแป๊บเดียวนะอาทิตย์เดียวไหล่กว้างเลยกว้างกว่าไอซ์อีก เป็นชุดนะทุกคนนะอย่าเข้าใจผิดนะเป็นชุดนะสุดหล่อมากสุดหล่อมากเท่มากนี่ ขอบคุณครับว้าจ้าสู้กล้องมากไม่ได้ดื่มน้ำตึงเองมีคำถามจากทาง X มาเหมือนกันฮะเยอะมากๆนะเขาเรียกว่าเป็นคำถามที่อยากจะฝากมาถามคุณไอซ์และคุณอุ้มเลยทั้งคู่นะครับเนาะคำถามแรกครับจากคุณนาวีนะฮะขอ3คำให้กันและกันหน่อยค่ะนี่เขาฝากมาสักนิดหนึ่งสิรอบนี้คุณไอซ์ก่อนเลยหมายถึงว่าพูดกับอุ้มเหรอครับใช่ฮะให้กันและกันสักหน่อย3คำคุณเท่มากนี่มันละคุณอุ้มบ้างฮะให้3 คำให้ไอซ์โอ้ยคุณมองตั้งแต่อย่างนี้เลยเหรอตาคุณนี่แบบวิเคราะห์ไงโอ้โหไปช่วยกันช่วยวิเคราะห์ก็จักกุกตะกักแล้วก่อนหน้านี้อุ้มเพิ่งเห็นภาพผลงานหนึ่งของไอซ์มาก็อยากจะพูดว่าคุณสวยมากโอ้โหผลงานนั้นเหรอผลงานนั้นอยากให้ติดตามผลงานนี้ของไอซ์ด้วยนะคะนอกจาก The Running กันนะความรักมีอีกผลงานหนึ่งที่แบบไอซ์สวยมากนี่ซึ่งคุณไอซ์ก็ดูเขินนะคุณดูเขินคุณดูยังไงออกอาการเหรอครับคุณดูออกอาการนะคุณดูแบบเขินนะหรือร้อนใจยังไงแปลกๆนะคุณนะตัวร้อนไม่หมดแล้วตอนนี้ท่านที่2ครับเขาฝากถามมานะจากคุณ37 million miles 2นะครับแรงบันดาลใจในการออกแบบน้องคาแรคเตอร์ Dreamer ของพี่อุ้มคืออะไรคะนี่เดี๋ยวเรามีรูปขึ้นให้ด้วยซึ่งแรงบันดาลใจตัวเนี้ยน้องอุ้มออกแบบเองด้วยหรือเปล่าใช่ตัวนี้อุ้มออกแบบเองค่ะจริงๆน้องชื่อดีเมอร์จริงๆดีก็มาจาก Dream เนี่ยแหละค่ะฝันคือตัวเฟืองอ่ะเขาตั้งใจจะออกแบบให้ตัวละครตัวนี้เหมือนเป็นแบบตัวแทนความฝันเป็นคนที่แบบมีความฝันเป็นจริงๆมันก็คล้ายๆกับตัวเขานั่นแหละเราก็เลยอยากให้แบบคาแรคเตอร์มันมีความล่องลอยตามที่ในบทคืออุ้มอ่านบทมาแล้วก็ดีไซน์คาแรคเตอร์นี้ออกมาเป็นตัวเริ่มต้นค่ะเนี่ยไอเห็นอุ้มออกแบบเองจริงๆนะเขาทำในกองด้วยออกแบบนั่งออกแบบอยู่ในกองทำก่อนไม่ใช่หมายถึงว่ามาพัฒนาเพิ่มเติมเหรอใช่แล้วผมก็ถามว่าดีไซน์ไปเรื่อยๆค่ะก็เห็นมาปรึกษาว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นช่วงที่เหมือนแบบคืออุ้มเรียนด้านนี้มาอุ้มเรียนวัฒนศิลป์ค่ะแล้วก็เรียนเอกวิชวลอาร์ตค่ะมันเลยทำให้แบบเราสามารถออกแบบคาแรคเตอร์ได้แล้วก็ได้เอาสิ่งที่เรียนมาปรับใช้ในเรื่องนี้นี่แหละแล้วก็ออกแบบด้วยความที่คือมันเฟืองก็เรียนด้านนี้มาเหมือนกันแล้วเหมือนตอนที่จะเริ่มถ่ายเรื่องเนี้ยตอนตั้งแต่เวิร์กช็อปเลยพี่เอิญผู้จัดกับพี่จ๋าค่ะเขาก็มาถามอุ้มว่าแบบอุ้มอยากออกแบบเองไหมเขาอยากให้อุ้มได้แบบทำในสิ่งที่อุ้มแบบ
เรียนมา เรียนมา แล้วอุ้มตอบว่า ไม่ ไม่ เรียนมาก็พอแล้วกันเหนื่อยแล้วเงี้ย ผิดเล่นเลยแต่ว่าแบบเราก็ตอบตกลงเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าไอสิ่งที่เราได้เรียนมามันจะได้ใช้แล้วแล้วเราก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้แบบใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปในนั้นด้วยใส่แบบสิ่งที่เราเรียนมาได้ใช้วิชาที่เรียนมาสักทีค่ะ แน่ทำ ทำ เป็นละ ทำการบ้านกับบทด้วยทำอันนี้อีก ทำารบ้ากับใคร นี่ รับงานเพิ่มไง เออ ใช่รับหลายจ็อบช่วงนั้นร้อนเงิน เอาคุณได้ตังค์ด้วยเหรอ ไม่ได้เฮ้ยได้ ได้มันเป็นเอกสิทธิ์ของเราหรือเปล่าไง ใช่ไหม ใช่ได้ จริงๆก็มีแบบว่าคือมันก็เป็นเหมือนเล็กๆนะจริง ๆเหมือนแบบให้เพื่อนค่ะเพราะว่าอุ้มเอาเพื่อนมาแบบร่วม โปรเจกต์นี้ด้วย ใช่ร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย แบบ ก็มีหลายคนปรึกษาอาจารย์ให้เพื่อนมาแบบคอยแบบช่วยวาดเพราะว่าช่วงนั้นอุ้มถ่ายเยอะมาก คือถ้าเราวาดคนเดียวแบบทั้งหมดอย่างเงี้ยมันก็ ใช้เวลานาน เกินใช่ แล้ว ก็ให้เขาช่วย ไม่คิดจะปรึกษา ไม่ไง อยาก ตอนนั้น ได้รายได้เสริมเหมือนกัน ก็คุณไม่ว่างไงคุณไปรับงานสวยอยู่ไง คุณไอซ์ ว้ายตายแล้ว นะอ่ะคำถามต่อมาจากคุณดีครับ013 ครับ เล่าซีนที่ประทับใจให้ฟังหน่อยในเงินงานความรักนี่ซีนที่ประทับใจที่ออนแอร์ไปแล้วนะฮะ ที่ออนแอร์ไปแล้ว ที่ออนแอร์ไปแล้วนะ ไปแล้ว หมายถึงว่าจริงๆก็เล่าอย่างอื่นได้แต่ว่าอย่าสปอยมาก เล่าเบื้องหลังก็ได้นะ ซีนของกันและกันน่ะ มีซีนไหนที่แบบเข้าด้วยกันแล้วมันหลุดขำหรืออะไรอย่างนี้ ของไอ้น่าจะเป็นเรื่องของการรีเสิร์ชพื้นที่ร่วมกันมาก ที่ ก จะ ว่า ได้ดูกันในคืนนี้ ใช่เพราะว่าเหมือนแบบเป็นสิ่งที่เราแบบ จำได้ จำได้ เสาร์อาทิตย์นี้ คืนเป็นคืนที่เราจะได้ดูกันในคืนเสาร์นี้ ต้องดูว่าวันนี้วันเสาร์ขอโทษ อ่า ค่ะทุกคน น้องอาจจะยังพูดไม่ครบแบบคืนเสาร์นี้เนี่ยครับ ไอ้ว่ามันสนุกดีแล้วเหมือนแบบว่าตัวเฟืองอะรู้ทันเซนว่าควรที่จะทำอะไรแล้วเราก็จะเห็นสิ่งนั้นในตัวเขาแล้วก็ยิ่งภูมิใจในตัวเขาว่าเราเลือกไม่ผิดคน เลิศมาก แล้วคือในชีวิตจริงอุ้มแบบเหมือนเอาพลังงานตั้งแต่นิ้วเท้าอ่ะ ครับ คือเอ ดูดมาให้หมด เอาพลังงาน energy มาให้หมดอะไรอย่างเงี้ย คืออุ้มสดใสมาก นี่เห็นไหมล่ะเพราะเขาก็จะรับเองนะว่าบางทีเขาก็มีความเป็น introvert อยู่นะ แต่พอรับบทมาเป็นเฟืองเนี่ยมันเลยทำให้เหมือน energy ที่ไม่เคยเกิดขึ้นบ่อยๆในตัวเขามันต้องแบบ ใช่พี่มันเหนื่อยมากนะคนที่แบบเป็น introvert แล้วต้องมารับบท extrovert อย่างเงี้ยใช่เหมือนแบบเห็นแล้วแหละว่าถ่ายเสร็จแล้วแบบอย่างนี้เลยอ่ะนั่งแบบห่ออย่างนี้เลยอ่ะอ้าวน้องอุ้ม ก็สำหรับอุ้มถ้าฉากที่แบบฉายไปแล้วอ่ะมันจะเป็นฉากกลับที่บ้าน ช่วงที่เขาอกหักครั้งแรกเชื่อว่าหลายๆคนจะมีแบบช่วงเวลานั้นที่แบบอกหักครั้งแรกมันเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวละครตัวเฟืองอ่ะเขาอกหักเป็นครั้งแรกกับแบบพี่พีทแล้วก็มันทำให้เหมือนแบบชีวิตเขามันค่อนข้างพังเหมือนแบบเขากะว่าเรียนจบแล้วทีเนี้ยเขาจะมาทุ่มเทให้แบบความรักได้แล้วเขาแบ่งเวลาได้แล้วกลับกลายเป็นว่าความรักมันไม่สำเร็จแล้วมันเป็นซีนที่เขาคุยกับพี่พีชเสร็จแล้วเขาก็เข้าบ้านไปแล้วเจอแม่มันทำให้อุ้มรู้สึกว่าซีนนั้นประทับใจมากๆเพราะว่ารู้สึกถึงความอบอุ่นของครอบครัวของเฟืองทั้งแบบสิ่งที่เฟืองเจอแล้วเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงแบบเป็นคนสดใสได้ขนาดนี้เพราะว่าครอบครัวเขาโพสิทีฟมากๆแล้วก็พร้อมซัพพอร์ตลูกมากๆโอ้โหก็ตอบทุกคอมเมนต์นะฮะแล้วก็จริงๆมันมีอีกหนึ่งคอมเมนต์สุดท้ายแหละนะฮะจากคุณ BM นะฮะอยากรู้ว่าเซนต์กับเฟืองเนี่ยใครรักใครก่อนใครตกหลุมรักใครก่อนเขาบอกอย่างนี้หรือต้องไปรอดูต้องรอดูมาอันนี้เซนกับเฟืองเรียกว่าตอบให้ไปรอดูเอง ใช่นั่นคือถ้าเซนจะเริ่มรักก่อนมันจะออกด้วยแบบวิธีการไหนน่าสนใจอยู่ ลองเดาสิลองไปจับผิดในเรื่องว่าใครแบบใครชอบก่อนใครรู้สึกดีก่อนใครเข้าหาก่อนโอเคน่าสนใจนะฮะเราติดตามได้ในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ตอน 20:30 นั่นเองนะครับนะช่อง 3 กด 33 ดูออนไลน์ก็กด3 plus นั่นเองครับเอาล่ะเรามาพาทั้ง2คนเข้าสู่ช่วงของเกมสักนิดนึงดีกว่าเพราะว่าในตัวละครของเฟืองเนี่ยแทบจะเป็นคนที่ออกแบบคาแรคเตอร์ IP ตลอดเวลาอยู่แล้ววันนี้ฮะผมว่าเดี๋ยวคุณทำอะไรซ้ำๆมันจะจำเจเกินไปเปลี่ยนใหม่เลยคุณไอซ์เป็นคนออกแบบตามคำใบ้ของน้องอุ้มสลับบทกัน
ได้ นะ เลยค่ะ โดยที่น้องอุ้มจะได้โจทย์คาแรคเตอร์ลับนั้นมา แล้วคุณอุ้มเนี่ยจะใบ้คำโดยห้ามพูดคำที่อยู่ในกระดาษนั้นออกมานะให้คุณไอซ์เนี่ยลองตีความซิว่าคำที่น้องอุ้มพยายามบอกเราเนี่ยถ้าวาดรูปมามันจะเป็นยังไง 1 นาทีต่อ 1 ข้อ วาดแล้วเดี๋ยวให้มาตัดเกรดสักนิดนึงว่าน้องอุ้มว่าให้เต็ม 10เนี่ยเท่าไหร่ดี โอเค สำหรับฝีมือการวาดรูปของคุณไอซ์ด้วย ได้เลยค่ะ ได้ไหม ได้ลย โอเคมาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตแจกโจทย์ให้กับน้องอุ้มก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวคุณไอซ์จะเป็นคนวาดรูปเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะมาทีละ1 ใบได้เลยเดี๋ยวผมเปิดดูนะคุณไอซ์นะ เพิ่งมาอย่าเพิ่ง เอ มา อันนี้คือให้วาดใช่ไหม ใช่อันนี้ให้วาด เดี๋ยวก็คืออย่างนี้เดี๋ยวคุณอุ้มถือ เออ อย่างนี้แล้วคุณไอซ์วาดลงกระดาษจากตรงข้ามเลยนะซึ่งเดี๋ยวเราจะให้คุณอุ้มชูให้แฟนๆกล้องดูด้วย อุ้มดูก่อนก็ได้แล้ว อ่า ให้พี่ไอวาดข้างหลั อั ง นนี้ดูได้เลยไหมคะ ดูได้เลย นี่หนูต้องดูก่อนทีนึงแล้วเปิดให้กับ เออ ทีมกล้องดูด้วยนี่ เออ โห โอ้โหไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะ ห้ามพูด ห้าม คำ พูด ห้ามพูดคำในกระดาษด้วย ในกระดาษใน นี่ เป็นสิ่งมีชีวิต เออ ที่ เดี๋ยวให้ไอวาดเลยก็ได้เนี่ย เป็นสิ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฮิตอยู่ใน TikTok นะตอนนี้แต่ไอไม่ดู TikTok เขาไม่ดูทิกตอกเราจะ ใช่ ใบเขาเป็นวิธี เป็น อื่น สิ่ ยัง งไง มีชีวิตที่แบบว่าเขาอยู่นอกโลก เป็นสิ่งมีชีวิตที่เขาอยู่นอกโลก เขามีตัวสีแดง เออ เคยดูแบบละคร TikTok ไหมละครผักผลไม้ ก็บอกว่าเขาไม่ดูทิกตอก คุณอุ้มยังบอกเองเขาไม่ดูทิกตอกนะ เอ้ แต่เขาเคยเห็นเหรอ สีแดง แต่อยู่นอกโลกนะ อยู่นอกโลก ใช่เขาจะมีนิสัยแบบว่าคล้ายๆเฟือง เอ้ย เฟื ดี องนิสัย ดี ยังไงเฟืองนิสัยยังไง สดใส เอ เอ อ อ ต้องเริ่มวาดแล้วนะ 30 วิธีผ่านฮะอันนี้ 30 วิธีผ่านนะคุณไอซ์ลักษณะเขาเป็นยังไง เขามีลักษณะทรงกลม ทรงกลมทรงกลม มีสีไหม สีแดง สีแดงด้วยทรงกลมสีแดง สีแดงอยู่นอกโลก นิสัยเหมือนเฟือง นิสัยเหมือนเฟืองด้วยเขาเป็นสัตว์หรือเป็นพืชหรือเป็นอะไร เขาเป็นผักผลไม้ ปลูกในดินหมดเวลาแล้ว เฮ้ย โอ้ไวมาก จริงเหรอ จบแล้วค่ะให้อีกสัก3 วิ แป๊บนึงนะ ให้วาดจนสำเร็จรูปแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มา โอเค โอเคนะนี่ ลองนึกตามคำบอกคำใบ้ของคุณอุ้มนะ หมดเวลาครับข้อแรกชูให้ดูเลยทะเดนคุณไอซ์ตีความซิว่าคืออะไรก่อน คือ โดยที่ยัง สี ไม่ แดง สีแดง สีแด เอ้ ง ยไอ้ก็เห็นอันนี้ว่า ยังไม่เห็นเขาไม่ได้เลย ยังไม่เห็น เมื่อกี้ลอยตาลอยเป็นสีแดงก็คือแตงโม เป็นผลไม้แล้วก็แบบว่าอยู่นอกโลกเหมือนแบบเป็นผลไม้ที่สอนคนได้เป็น AI แล้วทรงกลมล่ะทรงกลมเราอยู่ไหน กล้ามนี่ไง กล้ามเป็นกลมๆโค้งๆ เหมือนกล้ามปู ว้าว นี่แหละ ให้คะแนนพี่ไอเลย คุณอุ้มลองฟีดแบ็กตรงๆ เหมือนที่เขาฟีดแบ็กคุณในเรื่องสิคุณลองฟีดแบ็กซิว่า โจทย์ที่ให้ไปกับคำตอบที่ได้พอใจไหม น่ารักอยู่นะเนี่ย คือมันก็เป็นไปได้ที่เขาจะบอกว่าแตงโมจริงๆเขาเป็นทรงกลมสีแดงไง ใช่ แต่นี่เขาแตงโมผ่ามาให้ ใช่ แต่อยู่นอกโลกยังไงนะ มันพูดได้ มัน พูดได้ แฟนตาซี โอเค แฟนตาซี โอเคเอาไป5 เต็ม เต็ม 5 เต็ม5ก็ได้ เรียกว่ายัง ให้คะแนนความพยายาม ยังปฏิบัตินอมอยู่ข้อแรก เก่งมาก แต่ แต่ โอเค ไม่ใช่ แต่ไม่ถูกต้องนะ เฉลยคือ มนุษย์มะเขือเทศจากอวกาศนิสัยแสนซนขี้เล่น โอเคก็ยังมีความคล้ายบ้างแล้วก็ไม่ตรงบ้าง อย่างน้อยสีแดงก็ยังดีนะฮะมาข้อที่ 2 เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเอารูปมาสรุปตอนท้ายกัน ข้อที่ 2 เดี๋ยวให้น้องอุ้ม เป็นคอมเมดี้ซะแล้วนะที่เปิดมาตรงหัวกับหางนะให้เป็นแฟนช่องดูด้วยนะว่าคืออะไรนะ ถ้าโจทย์ยากมากเลยอ่ะ พร้อมไหม โอเคพร้อม อ่ะ ค่ะ วาดเลย โอเค เป็นนกที่บินไม่ได้ แต่ว่าขอ เป็นนกที่บินถูกแล้ว เป็นนกที่บินไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยนิสัยแบบว่าเขาแบบ แข็งแรง หนูทำท่าเดินให้เขาดูไปเลยทำท่าเดินอธิบายได้ เป็นคนแข็งแรง แล้วแบบว่า มี เขาเดินยังไง เปล่งประกาย
เปล่งประกาย นกที่บินไม่ได้คือนกชนิดไหน คุณเอ้ยเห็นไหม นกอะไรเอ่ยบินไม่ได้ มันมีเยอะนะนกบินไม่ได้อะ นกอะไรเอ่ยบินไม่ได้อยู่ขั้วโลกเหนือ ว้าว แต่ว่าเรื่องว่าไปแล้ว แต่วาดไปครึ่งหนึ่งแล้ว เปล่งประกายด้วยนะ เปล่งประกายด้วยนะ ใช่เปล่งประกายด้วย อุปนิสัยเป็นไง นิสัยแบบมีพละกำลัง นี่เอาสิ นิสัยมีพลังกำลัง นิสัยมีพละกำลัง เขาพูดเขาเลยนั้น 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ โอเค มาคุณไอซ์โชว์สิก็โอเค ได้อยู่นะ เอาไอซ์ถามคุณไอซ์คิดว่านกที่น้องอุ้มบอกคืออะไร เพนกวินมีกล้าม เพนกวินมีกล้าม แบบว่าแข็งแรง นี่เปล่งประกาย คุณเคยดูแบบโงกุลไหม อ๋อ โอ้การ์ตูนแต่ละเรื่องของคุณไอซ์ เกียร์2เขาจะแบบว่า อันนั้นวันพีช การ์ตูนแต่ละเรื่องของคุณไอซ์ที่ใช่เลยอ่ะโตมายุคเดียวกัน มีไฟเปล่งประกายมีออ เป็นประาย ร่ากของเขา เฮ้ย นี่เขากำลังแบบว่า ซึ่งเกียร์ 2ไม่ได้มีไฟด้วย แล้วมีอะไรที่ป่าแล้วคืออะไรนะ เหมือนแบบเขากำลังแบบว่ารวบรวมความโหดของเขาอยู่ อ๋อโอ้ ตรงไหมล่ะ เป็นไง คุณอุ้มตีประเมินคะแนนสิอ่ะ อันนี้อุ้มให้ตั้ง5 เต็ม 5นะมันเกือบแบบ 100% อยู่นะ มันก็จะครบแล้วเนาะ อันนี้จะครบแล้ว คือจริงๆเขาเป็นเพนกวินสายออกกำลังกายที่ร่าเริงไฮเปอร์ แล้วส่องแสงสว่างออกมาจากตัวได้ อุ้ยสุดยอดเลิศนานี้เป๊ะ5คะแนนเต็มครับสุดยอด เป็นไง ใช้ในละครได้ไหมตัวนี้ โอ้ เอาพัฒนาต่อ โอ้ เดี๋ยวเอา ใจ ไปพัฒนาต่อ พัฒนาต่อได้มันเป็นไกด์ได้เป็นไกด์ได้ น่าสนใจนะ ขึ้นโครงได้อ้าวข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 3 ครับ มา เดี๋ยวให้คุณอุ้มได้ดูก่อน เอา กับวุ้ยแล้ว โอ้ โอ้น่าสนใจโอเค เริ่มเลยไหม ด้ค่ะ ไปคุณไอซ์ลุยฮะ ทีนี้เขาเป็นสัตว์ที่กินเพนกวินตัวเมื่อกี้ได้ โอ้โหโหดร้ายมากนะ แต่ก็มีน้อย สัตว์น้ำเหมือนกันที่แบบว่าอังอันนี้ชัดแบบ ดิฉัน อัง ที่เขาแต่ว่าตัวนี้เขาเป็นแบบลูกครึ่ง ลูกครึ่ง อังแต่ว่าเขาแบบบินได้ เขาบินได้ บินได้ด้วย ใช่เขาบินได้ เพราะเขาบินได้เพราะอะไร เพราะเขามีสิ่งที่ทำให้เขาบินได้ เป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย แล้วขนาดของสิ่งที่ทำให้เขาบินได้มันต้องใหญ่หรือเล็ก ไม่เป็นไร เอาที่ทำ เอา ให้ ไม่ บิน สำคัญ ได้ ดี แต่ว่าเขาเป็นประเภทแบบชอบแต่งตัว เขาชอบมี แต่ อ็ ง อก ตัว เซ ด้วย สซอรี่อยู่ บนหัว แต่ตรงไหนของหัวดี ตลกมาก ไม่ กำลัง ใช่ จะ ข้างๆ กำลังจะเติมสร้อยบนหัวขึ้นมาข้างบนก็ได้เมื่อกี้คุณไอซ์กำลังจะเติมสร้อยให้เลยเฮ้ยผมว่าอันนี้ดี อันนี้อังยัง ยังขาทางเหรอ อัง หมดเวลาครับมาขาดอังหรือเปล่าดูสิมาดูดิน่ารักนะอันเนี้ย ต้องชอบตัวนี้ชอบตัวนี้ ตรงไหนอ่ะ ฮะ นี่ไง ทำไมคุณถามยังไงอยู่ตรงนี้เลย แล้วเขามีคันนี้เขามีหูด้วยเหรอ อันนี้คือหู มีหูมีปีกใช่ไหมนี่ แล้วมีอ c เซสซอรี่ด้านบนด้วยอ้าวคุณไอซ์ลองคิดซิว่านั่นคือตัวอะไร แมวน้ำ แม แม ว ว น้ น้ำเนี่ยเขากำลังตีอย่างนี้อยู่ อังอย่างนี้อยู่ ตีพุง แล้วก็มีอ c เซสซอรี่ข้างบน หมวก อันนี้หมวกเหรอเนี่ย หมวก หมวกนึกว่าอยู่บนสวรรค์แล้วแล้ว มี ก็มีปีกด้วยบินได้ ซึ่งตรงกับโจทย์ที่เราต้องการไหมน้อง ต บุ๊ รงค่ะ เพราะว่าจริงๆเขาเป็นแมวน้ำตัวกลม อ่า ตัวกลม ตัวกลมจริงนี่เห็น มี ไหม ปีกจิ๋ว อุ้มลืมบอกขนาดเขาแฮะ อุ้มจำโจทย์ไม่ได้ ใช่ปีกพี่ยังถามว่า นี่ไง ปีกเป็นไง อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นพลังไงเวลาตี มีพลังมีพลัง โอเคแล้วก็ชอบใส่เครื่องประดับกลางหัว ในไทยหมวก ตรงนะ อุ้มต้องให้คะแนนเต็ม อันนี้เต็มเหมือนกัน 10 ไปเลย 10 ได้ มั่นใจหน่อยดิ ให้10 คะแนนเต็ม แต่2ใบแรกให้5นะยังไงล่ะคราวเนี้ย ผล เอ้ งาน ย กับหัว กับหัว 2ใบแรกให้5นะผลงานนี่ทั้ง3ใบ
เนี่ยชอบอันสุดท้ายสุดนะเพราะตรงโจทย์สุด โจทย์ที่ ใช่ไหม สุดค่ะ โอเคอัปโปรเบรางวัลไม่มีเราได้เห็นถึงความพยายามและความสามัคคีของคุณทั้งสองคนนะฮะเก่งมากๆนะเอาล่ะฝากซะหน่อยดีกว่าเงินงานความรักครับ ครับ ทีนี้นะ เสาร์อาที่นี้นะ ต่อยทีนี้นะ เสาร์อาที่นี้ครับก็ฝากThe Running เงินงานความรักด้วยครับ เชื่อว่าเป็นละครที่ดีมากๆที่ตอบโจทย์ทุกคนครับว่าเราจะหาสมดุลของชีวิตยังไง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินงานความรักอะครับ ทุกอย่างล้วนแบบว่าสมบูรณ์ในของมันแต่ถ้าเราแบบว่ามี 3 อย่างนี้แล้วเราบาลานซ์มันได้ดีอะทุกอย่างมันจะเพอร์เฟกต์ครับ นี่คุณอุ้มเชิญครับ สำหรับอุ้มนะคะอุ้มอยากจะให้ทุกคนติดตาม The Running เงินงานความรักเพราะว่ามันเป็นละครที่ทำให้เราได้เห็นเหมือนแบบวันแรกของเราที่เราอยากจะทำงานทำให้เห็นแบบเรื่องราวที่ผ่านมาหรือว่าต่อให้แบบใครยังไม่ได้เคยผ่านแบบเรื่องราวแบบน้องๆ ที่เขาแบบกำลังแบบจะทำแบบเป็นเฟิร์สจ็อบเบอร์ก็สามารถแบบสร้างแรงบันดาลใจให้ได้ จริงๆอุ้มว่าเรื่องนี้มันเป็นละครที่สร้างแรงบันดาลใจมากๆ เพราะว่าตอนที่อุ้มได้รับบทเรื่องนี้มามันก็สร้างแรงบันดาลใจให้อุ้มเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนมาดูกันนะคะว่า The Running เงินงานความรักแล้วก็ทุกๆตัวละครในเรื่องนี้เขาจะแบบใช้ชีวิตยังไง เจอปัญหาแล้วเขาจะเรียนรู้กับมันอะไรบ้างนะคะฝากด้วยค่ะ นี่เอาคุณไอซ์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคนอื่นเขาตอบไปแล้ว ครับ ให้เลือกจัด3อันดับเงินงานความรักคุณเลือกอะไรอันดับหนึ่ง เงินครับ อุ้ย ว้าว เงิน อั ตรงโจทย์ ดับที่สองเงินเหมือนกัน เงินแล้วก็เงินไม่แต่เอาจริงๆก็เป็นเงินความรักแล้วก็งานครับ มีเหตุผลไหมเพราะอะไร เมื่อก่อนนะผมไม่เคยเอาความรักมาแบบเป็นอันดับ 2 อันดับ 1 เลยนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าความรักมันขับเคลื่อนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินแล้วก็เรื่องของงานนะครับผมว่าพอเราได้รับพลังงานดีๆ หรือว่าเราเอาให้คนอื่นมันก็สามารถที่จะว่าขับเคลื่อนในชีวิตประจำวันของเราได้เหมือนกันผมว่าความรักนี้ค่อนข้างสำคัญเผลอๆแบบว่าเดือนหน้าผมอาจจะเอาความรักไว้ที่ 1ก็ได้ นี่ เงินรองลงมา เพราะมันชัดอยู่นะ รักในเงินรักในงาน รักในตัวเองรักในเพื่อนรอบตัว มันก็ใช้ความรักในการขับเคลื่อนได้เหมือนกัน รักครอบครัวได้หมดเลย เห็นไหมนะซึ่งน่าสนใจมากๆเอาล่ะฝากทุกคนนะครับเงินงานความรักนะ20:25 วันเสาร์และอาทิตย์นะครับให้ติดตามกันนะถึง EP 6 แล้วก็ EP 7 ที่จะได้ดูกัน สุดท้ายนี้ฮะเรียกได้ว่าเป็นซิกเนเจอร์ของรายการดาราไลฟ์กันนะครับก็คือให้ทำท่า3ท่าให้แฟนๆได้แคปภาพกัน แล้วก็เอาไปเล่นแฮชแท็กในคืนวันเสาร์แล้วก็คืนวันอาทิตย์กันนะครับท่าแรกครับทำท่าตามคาแรคเตอร์ที่คุณไอซ์ออกแบบแล้วคุณอุ้มชอบที่สุดครับนี่ฮะ บอกแล้วด้วย นี่ฮะตอบแล้วด้วยนะฮะน้องอุ้มตอบมาแล้วด้วยนี่ทำท่านี้ด้วยกัน2คนนะฮะ ว่ามีนา นี่มองกล้องได้เลยนะท่าอัง1 2 3นี่อังโดเดมดาอิซึกิโดละเอโมอึงไม่ใช่นะไม่ใช่นะท่าแรกผ่านไปครับท่าที่2ควงแขนสู้ไปด้วยกันควงแขน เราจะสู้ไปด้วยกันอย่างนี้สุดยอดมากและท่าที่3ครับส่งรอยยิ้มเซ็นเฟืองให้ถึงคนดูครับส่งรอยยิ้มของทั้งคู่ให้แฟนๆได้ดูกันนี่เอาล่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆไม่ถามคุณไอซ์ก็คงไม่ได้ ครับ ใครแชมป์ครับปีนี้ฟุตบอลโลกฮะ อาร์เซนอลไม่ใช่ อาร์เซนอลแชมป์ไปแล้วไงอาร์เซนอลเราแชมป์ไปแล้ว อาร์เจนตินาครับ อาร์เจนตินาครับ อาร์เจนตินา น้องอุ้มบ้างหนูรู้ไหมใครเข้ารอบมาจริงเนี่ยวัน ตอนนี้ ญี่ปุ่น มีญี่ปุ่นตกไปนานแล้ว หนูว่าใครแชมป์ระหว่างฮอลแลนด์กับเยอรมัน เอ้ยแล้วก็ตกไปแล้วตอนนี้ ตกไปแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ชิงเหลือมีแค่สเปนกับอาร์เจนตินา ใช่ไหมโอ้โหเป็นกำลังใจให้อาร์เจนตินา โอเค แล้วมารอดูด้วยนะครับว่าเมสซี่ปีนี้แชมป์ไหมนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ The Running เงินงานความรักขอบคุณคุณไอซ์คุณอุ้มมากๆครับขอบคุณครับบ๊ายบาย